วัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรายการอะไรคะรายการ Piglet and the Pooh วันนี้เป็น EP แรกนะคะแนะนำตัวก่อนนี่คือชื่ออะไรคะชื่อพิกเล็ตค่ะแล้วก็แม่ไอซ์นะคะหรือว่าหม่าม่าไอซ์ค่ะวันนี้ EP แรกนะคะเราจะมาแนะนำอะไรดีพิกเล็ตแนะนำกายค่ะ แนะนำสัตว์เลี้ยงของพิกเล็ตนะคะว่าพิกเล็ตเลี้ยงอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัตว์ชนิดแรกที่พิกเล็ตเลี้ยงแล้วก็รักมากแล้วก็ชอบมากคืออะไรค่ะมาเลยค่ะพิกเล็ตคิสตอฟเดี๋ยวพิกเล็ตไปนำคิสตอฟมาให้ดูนะคะมาเรียกพามาแล้ววางวันนี้เลยค่ะนี่ค่ะสัตว์ที่พิกเล็ตเลี้ยงตัวแรกนะคะก็คือเจ้าไก่ซิลกี้นี่เองค่ะไก่ซิลกี้เห็นตาไหมตามันอยู่ตรงไหนลูกเนี่ยตัวนี้เหรอคะแล้วเรามีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเราเลี้ยงไก่2ตัวใช่ไหมคะใช่นี่นะคะจะเป็นตัวเมียตัวผู้กับตัวเมียค่ะตอนนี้มีอยู่2ตัวนะคะสำหรับตัวผู้มีหงอนตรงนี้ใช่ไหมลูกใช่ค่ะแล้วก็ตัวเมียทำไมคะตัวเมียจะไม่มีเนาะตามันอยู่ตรงนี้ตาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวไหนขันคะพิกเล็ตตัวไหนขันตอนเช้าคะตัวนี้ค่ะคริสตอฟใช่ไหมคะตัวนี้ชื่ออะไรคะอันนาค่ะอันนานะคะอันนาจะค่อนข้างเป็นไก่เรียบร้อยนิดนึงนะคะแล้วก็ที่เปื้อนเพราะว่ากินอะไรมากินชมพู่ไหมตัวนี้นะคะเป็นไก่ซิลกี้ค่ะสายพันธุ์อเมริกาไม่ต้องจับบนโต๊ะเลยไม่ต้องจับบนโต๊ะเลยเป็นไก่ซิลกี้สายพันธุ์อเมริกาใช่ไหมคะใช่ค่ะอเมริกาแล้วก็เลี้ยงง่ายไหมคะเลี้ยงง่ายไก่มีกี่ขาลูกไก่มีกี่ขาอุ้ย5 ขามีเลยด้วยไก่มี2 ขาลูกขนเขาก็จะนุ่มๆไหมนุ่มมากเลยไก่นุ่มไหมขนนุ่มไหมนุ่มมากเลยนะคะนุ่มมากเลยใช่ไหมคะโอเคผ่านไปแล้วสำหรับไก่ไม่ใช่ไก่ของพิกเล็ตค่ะให้คริสตอฟกับอันนาไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราแนะนำสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปโอเคไหมคะต่อไปเป็นใครพี่คะพิกเล็ตจิโกพี่จิโกเป็นผู้หญิงผู้ชายตัวผู้ตัวเมียพิกเล็ตผู้ชายเป็นตัวผู้ใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่จิโกเป็นตัวผู้ไหนพี่จิโกเป็นฉีพันธุ์อะไรชี้อะไรชิวาวาขนสีอะไรคะขนสีขาวพิกเล็ตชอบให้อะไรพี่จิโกชอบให้อาหารใช่ไหมคะพี่จิโกกินอะไรลูกกินอาหารเม็ดใช่ไหมคะพิกเล็ตก็ให้อาหารเม็ดพี่จิกใช่ไหมพี่จิกมองกล้องหน่อยนี่ค่ะอันนี้คือจิโกนะคะเป็นสุนัขของพิกเล็ตค่ะมีชื่ออะไรพิกเล็ตหมาตัวนี้แม็กกี้ค่ะพี่แม็กอายุเท่าไหร่แล้วพี่จำได้ปะ13ไหม13โอ้โหโตกว่าพิกเล็ตตั้ง10 ปีเลยนะคะตามองเห็นไหมไม่มองแล้วเหรอมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมนอกจากไก่กับหมาแล้วพิกเล็ตแถวบ้านพิกเล็ตมีอะไรอีกไหมมีอะไรคะกิ้งกือมันตัวสีอะไรลูกสีแดงกิ้งกือสีแดงใช่ไหมแล้วถ้าตัวใหญ่มากๆอย่างที่บ้านเรามีเป็นสีเหลืองไหมใช่แล้วนอกจากกิ้งกือเราเจอในบ้านแล้วเราเจออะไรอีกจิ้งอะไรจิ้งจกเยอะไหมคะจิ้งจกว่าเยอะมากเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะนอกจากจิ้งจกเรามีอะไรอีกมีนกไหมใช่มีนกอะไรบ้างนกเอี้ยงใช่ไงนกกระแตอะไรเป็ดเวเวลามันร้องไงนะพี่เล็กเตเวเตตาเตเวเตตาเตเวเตมันร้องงี้เหรอคะจริงๆแล้วบ้านเรามีสัตว์เยอะเลยใช่ไหมลูกทั้งที่ไม่ได้เลี้ยงด้วยเขาก็มาเองใช่ไหมใช่ล่าสุดเมื่อคืนเจออะไรตัวที่มันคล้ายๆกบเขียดใช่ไหมใช่เขียดมาทำอะไรเขียดมันมานั่งชมวิวแล้วก็หอยทากใช่มีหอยทากด้วยตัวใหญ่ไหมคะใหญ่เท่าไหนพี่เล็กลองดูสิใหญ่เท่าตัวหนูโอ้ใหญ่มากเลยเหรอใช่โอเคค่ะ EP 1นะคะก็แนะนำสัตว์เลี้ยงของพิกเล็ตไปเรียบร้อยแล้วก็สัตว์ที่เรามีรอบบ้านด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เราพบกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าพิกเล็ตกับมาม่าไอซ์นะคะจะพามารู้จักกับอะไรหรือว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพิกเล็ตสวัสดีค่ะ